อาหารทั่วโลกมีราคาที่หลากหลายตั้งแต่อาหารพื้นฐานราคาถูกที่ทุกคนเข้าถึงได้ไปจนถึงอาหารสุดพิเศษสำหรับคนที่มีกำลังซื้อสูงเท่านั้นด้วยความแตกต่างในด้านของวัตถุดิบวิธีการเตรียมอาหารความยากลำบากในการจัดหารวมไปถึงประสบการณ์ที่มอบให้แก่ผู้รับประทานโดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาหารที่มีราคาตั้งแต่$1ไปจนถึง$100,000พร้อมกับบอกเหตุผลที่ทำให้อาหารแต่ละอย่างมีราคาที่ถูกและแพงแตกต่างกันตั้งแต่อาหารพื้นๆไปจนถึงอาหารสุดหรูที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ลิ้มลองซึ่งอาหารราคา$1กับ$100,000มันจะแตกต่างกันมากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะครับข้าวโพดต้มเรามาเริ่มกันที่อาหารราคา$1ซึ่งมันก็คือข้าวโพดต้มนั่นเองนะครับสำหรับข้าวโพดต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่เรียบง่ายแต่ให้พลังงานและสารอาหารที่ครบถ้วนโดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียละตินอเมริกาและแอฟริกาข้าวโพดต้มเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่เรามักจะพบได้ตามตลาดพื้นบ้านด้วยราคาเพียงแค่$1หรืออาจจะน้อยกว่านั้นซึ่งเหตุผลที่ทำให้ข้าวโพดต้มมีราคาถูกนั้นก็อยู่ที่การเพาะปลูกข้าวโพดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายและให้ผลผลิตสูงในทุกฤดูกาลโดยต้นข้าวโพดเนี่ยไม่ต้องการการดูแลที่ยุ่งยากและสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพดินและอากาศที่หลากหลายจึงสามารถปลูกได้ในพื้นที่กว้างขวางทั่วโลกข้าวโพดเนี่ยก็ยังไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปมากมายเพียงแค่เก็บฝักและต้มก็พร้อมทานได้ในทันทีทำให้ไม่ต้องใช้แรงงานมากและวัตถุดิบที่เพิ่มเติมราคาเนี่ยจึงอยู่ในระดับที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้พิซซ่าชิ้นเล็กสำหรับพิซซ่าชิ้นเล็กนะครับในราคา$10ก็เป็นอาหารที่พบได้ทั่วไปในร้านค้าร้านอาหารจานด่วนและก็ร้านอาหารเล็กๆในหลายประเทศส่วนประกอบหลักก็คือแป้งซอสชีสและท็อปปิ้งพื้นฐานอย่างเช่นมะเขือเทศและไส้กรอกวัตถุดิบเหล่านี้นะครับก็มีราคาที่ถูกและสามารถหาได้ง่ายมากโดยเฉพาะชีสและซอสมะเขือเทศที่ผลิตในปริมาณมากจากฟาร์มขนาดใหญ่ทำให้ต้นทุนในการผลิตนั้นต่ำนอกจากนี้นะครับการทำพิซซ่าเนี่ยก็ยังใช้แรงงานและการเตรียมที่ไม่ซับซ้อนมากพิซซ่าเนี่ยสามารถที่จะปรุงสุกได้อย่างรวดเร็วในเตาอบทำให้กระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงร้านอาหารจานด่วนหลายแห่งก็เลือกที่จะจำหน่ายพิซซ่าในราคานี้เพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่จำนวนมากแซลมอนซาชิมิสำหรับอาหารราคา$50อย่างแซลมอนซาชิมิก็ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมในร้านอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะร้านที่เน้นวัตถุดิบสดใหม่จากทะเลการนำแซลมอนมาทำซาชิมินั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ปลาที่สดและคุณภาพดีเนื่องจากต้องทานดิบซึ่งก็ต้องมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของวัตถุดิบด้วยว่าวัตถุดิบนั้นสดใหม่จากทะเลและต้องผ่านกระบวนการขนส่งที่รวดเร็วเพื่อรักษาความสดและคุณภาพโดยแซลมอนที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องมีแหล่งที่มาจากนอร์เวย์และ阿拉斯ก้าซึ่งก็มีราคาที่สูงกว่าแซลมอนจากแหล่งอื่นทั่วไปนอกจากนี้การเตรียมซาชิมินั้นนะครับก็ยังต้องใช้ทักษะของเชฟญี่ปุ่นที่มีความชำนาญทำให้ซาชิมิแซลมอนมีราคาที่แพงขึ้นตามคุณภาพและความเชี่ยวชาญในการทำกุ้งมังกรย่างสำหรับกุ้งมังกรย่างนะครับในราคา$100ก็ถือว่าเป็นอาหารที่แสดงถึงความหรูหราและมักจะพบได้ในร้านอาหารระดับกลางถึงสูงเท่านั้นซึ่งราคานี้เนี่ยเกิดจากวัตถุดิบและขั้นตอนการเตรียมที่ค่อนข้างซับซ้อนกุ้งมังกรเป็นสัตว์ทะเลที่มีถิ่นอาศัยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำทะเลสะอาดและเย็นจัดอย่างเช่นในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือทำให้มีการจับได้ค่อนข้างที่จะยากการจับกุ้งมังกรเนี่ยต้องใช้เรือและอุปกรณ์เฉพาะทางอีกทั้งการจับกุ้งมังกรก็ยังต้องมีการควบคุมจำนวนการจับอย่างเข้มงวดด้วยเพื่อที่จะรักษาสมดุลของประชากรในธรรมชาติซึ่งทำให้มีปริมาณในตลาดค่อนข้างจำกัดและราคาสูงตามไปด้วยกุ้งมังกรที่นำมาเสิร์ฟในร้านอาหารก็มักจะถูกส่งตรงมาจากฟาร์มทะเลที่มีการควบคุมคุณภาพสูงและผ่านกระบวนการคัดเลือกเฉพาะตัวที่มีน้ำหนักและขนาดมาตรฐานซึ่งการเก็บรักษาความสดของกุ้งมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ากุ้งมังกรที่ไม่สดจะสูญเสียรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์และความนุ่มของเนื้อการจัดการหลังจากการจับอย่างเช่นการขนส่งการแช่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมและการคัดเลือกจะต้องทำด้วยความระมัดระวังซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับราคากุ้งมังกรย่างที่สูงถึง$100ก็มาจากหลายปัจจัยอย่างเช่นการจับที่ยากลำบากการขนส่งและการเก็บรักษาความสดวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงและก็ทักษะการปรุงที่ละเอียดอ่อนนอกจากนี้ความยากและความต้องการในตลาดที่สูงก็ยังทำให้กุ้งมังกรเป็นอาหารสุดพิเศษที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบอาหารทะเล
หอยเป๋าฮื้อสำหรับอาหารราคา$500อย่างหอยเป๋าฮื้อนะครับก็เป็นอาหารทะเลที่ถือว่าเป็นของหายากและมีราคาที่สูงมากในหลายวัฒนธรรมโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียหอยเป๋าฮื้อเนี่ยนะครับที่มีคุณภาพสูงก็สามารถมีราคาสูงถึง$500ต่อจานได้ซึ่งมาจากการที่หอยชนิดนี้มีลักษณะพิเศษทั้งด้านรสชาติเนื้อสัมผัสและวิธีการเลี้ยงดูที่ซับซ้อนหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมีเนื้อที่หวานมันและมีความกรอบเล็กน้อยเมื่อเคี้ยวสร้างประสบการณ์การรับประทานอาหารที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะในเมนูซอสพิเศษที่มักจะใช้ในส่วนผสมระดับพรีเมียมอย่างเช่นซอสจากเห็ดทัฟเฟิลหรือว่าซอสซีฟู้ดที่ผ่านการเคี่ยวจนเข้มข้นหนึ่งในเหตุผลที่หอยเป๋าฮื้อมีราคาที่สูงก็คือกระบวนการเพาะเลี้ยงที่ใช้เวลานานมากหอยเป๋าฮื้อนะครับที่มีขนาดใหญ่นั้นต้องใช้เวลาเติบโตเป็นปีและต้องการสภาพแวดล้อมที่สะอาดและสมบูรณ์ซึ่งก็มักจะเป็นฟาร์มที่ตั้งอยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเลที่น้ำใสสะอาดทำให้ต้นทุนการเลี้ยงสูงนอกจากนี้นะครับการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อก็ยังต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะเนื่องจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมีความไวต่อสภาพแวดล้อมและอุณหภูมิทำให้ต้องมีการคุมอุณหภูมิของน้ำและตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอซึ่งการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็สามารถทำให้หอยเนี่ยเจริญเติบโตช้าลงหรือว่าเกิดโรคได้ง่ายทำให้โดยรวมแล้วนะครับหอยเป๋าฮื้อซอสพิเศษที่มีราคาสูงถึง$500นั้นก็มาจากหลายปัจจัยทั้งในด้านของการเพาะเลี้ยงที่ใช้เวลานานความหายากของวัตถุดิบและการปรุงซอสที่ต้องใช้วัตถุดิบและทักษะเฉพาะตัวซึ่งการเสิร์ฟเมนูนี้จึงเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาสำหรับลูกค้าที่ต้องการสัมผัสอาหารทะเลระดับสูงวากิวสเต็กเกรด A5สำหรับอาหารราคา$1,000นะครับอย่างเนื้อวากิวเกรด A5 เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเนื้อวัวที่แพงที่สุดในโลกซึ่งราคา$1,000สำหรับสเต็กจานเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนั้นโดดเด่นด้วยไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้ออย่างสวยงามซึ่งช่วยให้เนื้อนุ่มและมีรสชาติละมุนลิ้นโดยเฉพาะเนื้อวากิวระดับ A5 ซึ่งก็เป็นเกรดที่สูงสุดหมายถึงวัวที่เลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันมีการให้อาหารพิเศษอย่างเช่นข้าวบาเล่และธัญพืชคุณภาพสูงเพื่อให้ได้เนื้อที่มีคุณภาพดีที่สุดอีกทั้งวัวเหล่านี้นะครับก็มักจะได้รับการดูแลอย่างพิเศษอย่างเช่นการนวดตัวและการฟังเพลงเบาๆเพื่อให้วัวผ่อนคลายและไม่เกิดความเครียดซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อคุณภาพของเนื้อได้โดยการเลี้ยงวัวที่เน้นคุณภาพและความใส่ใจนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เนื้อวากิวมีราคาที่สูงมากและเมื่อเนื้อวากิวเกรด A5 มาอยู่ในมือของเชฟที่เชี่ยวชาญการปรุงจึงต้องใช้ทักษะเพื่อคงความชุ่มฉ่ำของเนื้อเอาไว้โดยไม่ให้ไขมันละลายไปจนหมดในขณะที่เนื้อวากิวถูกย่างบนกระทะหรือว่าเตาย่างร้อนๆไขมันก็จะค่อยๆละลายแทรกซึมไปในเนื้อทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำและรสชาติที่เข้มข้นซึ่งเมนูสเต็กวากิวเกรด A5 นี้นะครับจึงเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการของผู้ที่รักเนื้อระดับพรีเมียมซุปหูฉลามสำหรับอาหารในราคา$2,000อย่างซุปหูฉลามนั้นนะครับก็เป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากวัฒนธรรมจีนโดยเฉพาะในงานเฉลิมฉลองและพิธีสำคัญต่างๆซุปหูฉลามนะครับก็มักจะมีราคาที่สูงมากถึง$2,000ต่อชามเนื่องจากหูฉลามเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยากและมีความเชื่อว่าเป็นยาบำรุงร่างกายที่ช่วยเพิ่มพลังและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหูฉลามนะครับมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวและมีลักษณะเป็นเส้นคล้ายวุ้นเมื่อปรุงในซุปที่เคี่ยวด้วยสมุนไพรจีนและวัตถุดิบพิเศษอื่นๆซุปหูฉลามนะครับก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นและหอมหวานโดยกระบวนการจับหูฉลามถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากและก็อันตรายสุดๆเนื่องจากต้องใช้ทักษะและอุปกรณ์เฉพาะในการจับฉลามอีกทั้งยังมีประเด็นด้านจริยธรรมและก็การอนุรักษ์สัตว์ที่ทำให้การจับหูฉลามต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวดในหลายประเทศทำให้ซุปหูฉลามนะครับจึงเป็นเมนูที่มีราคาแพงทั้งจากความยากลำบากในการจัดหาวัตถุดิบและความเชื่อที่สืบทอดกันมาในเรื่องของสรรพคุณทางยาของชาวจีนพายเฟลอร์เบอร์เกอร์พายเฟลอร์เบอร์เกอร์ก็เป็นเบอร์เกอร์สุดหรูที่มีราคาสูงถึง$5,000ซึ่งก็ถูกเสิร์ฟในร้านเฟอร์บายฮิลเบิร์ตเคลเลอร์ที่ลาสเวกัสเบอร์เกอร์นี้นะครับใช้เนื้อวากิวจากประเทศญี่ปุ่นและฟัวกราซึ่งก็เป็นตับห่านที่ผ่านการเลี้ยงอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มีรสชาติหวานมันซึ่งเนื้อวากิวที่ใช้ในเบอร์เกอร์นั้นก็จะมีไขมันแทรกสูงทำให้เนื้อนุ่มละลายในปากส่วนฟัวกราที่เสริมมานะครับก็เพิ่มรสชาติสัมผัสที่หรูหราและทำให้เบอร์เกอร์นี้โดดเด่นเหนือเบอร์เกอร์ทั่วไปนอกจากวัตถุดิบที่มีราคาแพงแล้วพายเฟอร์เบอร์เกอร์นั้นก็ยังมีการตกแต่งด้วยซอสทัฟเฟิลสุดพิเศษและเสิร์ฟพร้อมกับไวน์ชั้นดีจากฝรั่งเศสซึ่งไว
น์นี้นะครับก็มีราคาที่สูงและเป็นหนึ่งในไวน์ที่หายากที่สุดในโลกซึ่งการผสมผสานระหว่างเนื้อวากิวฟัวกราซอสทัฟเฟิลและไวน์หรูหราจากฝรั่งเศสจึงทำให้พายเฟอร์เบอร์เกอร์นั้นนะครับกลายเป็นเบอร์เกอร์ที่มีราคาแพงและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในวงการอาหารพิซซ่าลุยเซ่ที่ 30สำหรับอาหารในราคา 25,000 ดอลลาร์อย่างพิซซ่าลุยเซ่ที่ 30ถูกคิดค้นโดยเชฟเรนาโตวิโอลาซึ่งเขาตั้งราคาสูงถึง 25,000 ดอลลาร์ซึ่งพิซซ่าที่มีราคาสูงขนาดนี้ไม่ได้ใช้วัตถุดิบธรรมดาแต่ประกอบด้วยวัตถุดิบที่หายากและพรีเมียมสุดๆอย่างเช่นไข่ปลาคาเวียร์จากหอยเม่นจากทะเลแถบไซบีเรียมอสซาเรลลาชีสจากนมควายอิตาเลียนกุ้งจากเมดิเตอร์เรเนียนและทองคำเปลวพิซซ่านี้นะครับก็ถูกอบในระดับความร้อนที่เฉพาะเจาะจงเพื่อให้แป้งพิซซ่ากรอบนอกนุ่มในและมีรสชาติสัมผัสที่สมบูรณ์แบบซึ่งเมนูพิซซ่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทานอาหารแต่ยังเป็นประสบการณ์เฉพาะตัวเพราะว่าเชฟจะเดินทางไปที่บ้านของลูกค้าเพื่ออบพิซซ่าตรงนั้นและเสิร์ฟด้วยไวน์ชั้นดีจากประเทศฝรั่งเศสการที่ลูกค้าจะได้รับบริการส่วนตัวจากเชฟชื่อดังและการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีราคาแพงอย่างพิถีพิถันก็ทำให้ราคาพิซซ่าลุยเซ่ที่ 30เป็นหนึ่งในพิซซ่าที่แพงที่สุดในโลกองคชาตวาฬองคชาตปลาวาฬนะครับก็คืออาหารที่น้อยคนจะมีโอกาสได้ลิ้มลองเนื่องจากมันมีราคาสูงถึง 100,000 ดอลลาร์วัตถุดิบนี้หาได้ยากมากและมาจากปลาวาฬสายพันธุ์เฉพาะโดยที่เชฟต้องมีทักษะพิเศษในการปรุงอาหารจากวัตถุดิบนี้เพราะว่าการเตรียมอาหารจากส่วนนี้ของปลาวาฬนะครับต้องการความเชี่ยวชาญและการดูแลรักษาคุณภาพอย่างดีซึ่งวัตถุดิบนี้จะต้องถูกปรุงในอุณหภูมิที่แม่นยำเพื่อไม่ให้เนื้อสัมผัสนั้นเสียหายโดยอาหารนี้นะครับก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการรับประทานของกลุ่มคนที่เชื่อในสรรพคุณที่ช่วยเสริมสร้างพลังทางเพศและความแข็งแรงซึ่งในประเทศที่อนุญาตให้จับปลาวาฬมีการควบคุมอย่างเข้มงวดและการบริโภคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากความหายากความพิเศษของวัตถุดิบและความเชื่อในประโยชน์ของอาหารชนิดนี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างอาหารราคา1ดอลลาร์กับ 100,000 ดอลลาร์ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้เมื่อรับชมวิดีโอนี้จบแล้วเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าอาหารแต่ละชนิดในโลกมีราคาที่หลากหลายขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่หายากวิธีการเพาะเลี้ยงหรือว่าการจัดหากระบวนการเตรียมที่ซับซ้อนและความเชื่อในประโยชน์ทางสุขภาพตั้งแต่ข้าวโพดต้มราคา1ดอลลาร์ไปจนถึงอาหารสุดพิเศษอย่างองคชาตวาฬที่มีราคา 100,000 ดอลลาร์ซึ่งแต่ละจานก็สะท้อนถึงคุณค่าที่มากกว่าราคาตั้งแต่ความเรียบง่ายของอาหารพื้นฐานไปจนถึงความหรูหราของอาหารระดับสูงทั้งหมดนี้นะครับก็บอกเล่าถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการบริโภคของมนุษย์เอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ